ดร.พิเชษฐ์โพภักดีเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.ไบรอัน เค เพอร์คินส์และคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนวัดท่าล้อโดยมีดร.ทรงศักดิ์กวานปรัชชาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1พร้อมคณะผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษารวมให้การต้อนรับเพื่อติดตามการดำเนินงานตามนโยบายลดภาระครูรับฟังปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะจากสถานศึกษารวมทั้งเยี่ยมชมสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนและการจัดการเรียนการสอนพร้อมมอบแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาการบริหารจัดการและการสนับสนุนผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น